เบนโตะโซระ10 ฉากประทับใจในการ์ตูนวันพีซคำเตือนคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาบางส่วนการ์ตูนวันพีซเริ่มลงตีพิมพ์ในนิตยสารโชเน็นจัมป์ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2540 จนถึงปัจจุบันอ้างอิงเมื่อวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2566 มังงะมีจำนวนทั้งหมด 1,079 ตอน และอนิเมะทั้งหมด 1,055 ตอน เชื่อว่าหลายๆ คนคงมีฉากประทับใจสุดตราตรึงกับการ์ตูนเรื่องวันพีซในใจกันอยู่แล้ว แต่วันนี้เรามาลองดูกันดีกว่าว่าฉากสุดประทับใจในการ์ตูนเรื่องวันพีซของช่องเบนโตะโซระนั้นมีฉากไหนบ้างแล้วจะตรงกับฉากในใจของใครหลายๆคนหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วมาลุ้นไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะอันดับที่ 10 กลุ่มหมวกฟางแสดงสัญลักษณ์อำลาวีวีหลังจากการต่อสู้กับครอคโคไดล์ที่อลาบัสตากลุ่มหมวกฟางก็เตรียมตัวออกเดินทางต่อก่อนที่ทหารเรือจะเดินทางมาถึงพวกเขาเสนอให้วีวีเข้าร่วมกลุ่มและเดินทางออกไปด้วยกันโดยบอกเธอว่าจะให้เวลาเธอตัดสินใจเมื่อถึงจุดนัดพบพวกลูฟี่ก็พบว่าวีวีมาตามสัญญาแต่เธอกลับบอกว่าเธอไม่สามารถไปด้วยได้เนื่องจากเธอรักอาณาจักรนี้และมีอะไรมากมายที่ต้องทำที่นี่ในฐานะเจ้าหญิงของอาณาจักรแต่ถ้าวันหนึ่งเธอและพวกเขาได้เจอกันอีกครั้งเธอขอให้พวกเขาถือว่าเธอเป็นเพื่อนอีกครั้งได้ไหมลูฟี่ที่กำลังจะตะโกนตอบกลับไปเลยถูกนามิห้ามไว้เพราะสถานะของพวกเขาและวีวีแตกต่างกันถ้าทหารเรือรู้เรื่องความสัมพันธ์เข้าวีวีและอาณาจักรจะเป็นอันตรายแทนที่จะพูดออกมาพวกเขาจึงชูแขนที่เขียนสัญลักษณ์กากบาทขึ้นเพื่อเป็นการบอกวีวีว่าไม่ว่าเมื่อไหร่พวกเขาและเธอจะยังเป็นเพื่อนกันตลอดไปซึ่งฉากนี้ก็ได้สร้างความประทับใจในเรื่องความสัมพันธ์ของวีวีและกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางอันดับที่ 9 ลูฟี่ลั่นระฆังทองคำในภาคสกายเปียร์ลูฟี่ปิดฉากเอาชนะการต่อสู้ด้วยการใช้หมัดปืนกลยางยืดทองคำอัดเข้าใส่เอเนียลซ้ำๆจนเอเนียลกระเด็นไปโดนระฆังทองคำส่งเสียงไพเราะก้องกังวานไปทั่วเกาะแห่งท้องฟ้าซึ่งเป็นฉากที่โคตรบ้าดีเดือดเลยก็ว่าได้โดยเป็นการยุติสงครามการต่อสู้อันยาวนานกว่า 400 ปีของผู้คนบนเกาะแห่งท้องฟ้าและแจ้งให้ทราบว่าเกาะจายาขุมทองและเกาะแห่งท้องฟ้านั้นมีอยู่จริงเพื่อเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่ามองบรังนูแรนนั้นไม่ได้เป็นคนขี้โกหกอันดับที่ 8 ก่อตั้งกองเรือใหญ่ของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางหลังจากเอาชนะโดฟามิงโกลูฟี่ถูกขอให้ดื่มสาเกเพื่อทำข้อตกลงการเป็นพันธมิตรร่วมกันแต่ลูฟี่กลับปฏิเสธว่าก็บอกแล้วไงว่าฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยทุกคนถ้าเกิดว่าพวกฉันตกอยู่ในอันตรายแล้วตอนนั้นฉันตะโกนเรียกพวกนายมาช่วยฉันทีนะไม่ต้องเป็นลูกพี่ใหญ่หรือโจรสลัดตัวเอก็ได้จริงไหมถ้าพวกนายเดือดร้อนเราก็จะไปช่วยพวกนายแน่นอนเราสู้กับมิงโก้มาด้วยกันฉันไม่ลืมหรอกนะพวกเขาจึงเข้าใจว่าเพราะลูฟี่ไม่ต้องการที่จะกลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังแต่ต้องการเป็นคนที่เป็นอิสระและไม่พรากอิสรภาพไปจากผู้อื่นเมื่อลูฟี่อธิบายว่าพวกเขาสามารถทำอะไรก็ได้ที่ต้องการพวกเขาทั้ง7ก็ตัดสินใจที่จะสร้างพันธมิตรอยู่ดีโดยก่อตั้งกองเรือใหญ่ของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางขึ้นมีสมาชิกจำนวน 5,640 คนทุกคนปฏิญาณตนว่าจะภักดีต่อลูฟี่อันดับที่ 7 ลูฟี่โชว์เกียร์4ครั้งแรกที่เดดโรซาลูฟี่เปิดเผยให้เห็นการใช้เกียร์4เป็นครั้งแรกขณะที่ต่อสู้กับตัวฟามิงโกที่เดดโรซาลูฟี่ใช้ฮาคิเกราะเคลือบร่างตัวเองเป็นรูปเปลวไฟโดยลูฟี่ได้กล่าวว่าเขาคือมนุษย์เด้งดึงแต่ก็โดนโดฟามิงโกหัวล้อใส่และบอกว่าเฮ้ยเล่นมุกอะไรของแกวะเนี่ยก็แค่ดูอ้วนใหญ่ขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็ดูสูงขึ้นมาหน่อยก็เท่านั้นตั้งใจเอาจริงหน่อยสิเฟยแต่ลูฟี่กลับตอบกลับมาว่านี่แหละฉันกำลังจริงจังอยู่ฉันจะอัดแกให้ร่วงเลยแล้วหลังจากนั้นลูฟี่ก็แสดงให้เห็นว่าพลังของเกียร์4นั้นร้ายแรงและทรงพลังแค่ไหนอันดับที่ 6 ลูฟี่ต่อยหน้าเผ่ามังกรฟ้าที่เกาะชาบอนดี้ฉากนี้คือฉากที่หลายๆคนสะใจมากเพราะตั้งแต่ขึ้นเกาะชาบอนดี้มาในเนื้อเรื่องก็ทำให้เราเห็นว่าพวกเผ่ามังกรฟ้านั้นน่าขยะแขยงแค่ไหนทั้งกดขี่ข่มเหงผู้คนใช้คนเป็นทาสไม่พอใจก็ยิงทิ้งห้ามคนทั่วไปมองหน้าหรือสบตาชุดที่สวมใส่ก็แสดงให้เห็นว่าไม่ใช้อากาศร่วมกับผู้อื่นรังเกียจผู้อื่นถึงอย่างนั้นพวกเผ่ามังกรฟ้าก็ร่ำรวยและมีอำนาจล้นฟ้าการที่เห็นฉากแบบนี้ค่อยๆดำเนินไปทำให้เราที่เป็นคนดูนี่แบบ
อินสุดๆอยากซัดหน้าพวกนี้ใจจะขาดแต่ก็ไม่มีตัวละครไหนกล้าทำเพราะถ้าใครแตะต้องพลเรือเอกและกองทัพเรือไม่อยู่เฉยแน่เรียกว่าซุปเปอร์ VVVIP สุดๆจนกระทั่งลูฟี่มาช่วยเคมี่ที่งานประมูลธาตุแต่ฮัตจิรั้งเขาไว้เพราะไม่อยากให้ลูฟี่มีเรื่องกับเผ่ามังกรฟ้าทำให้ทุกคนรู้ว่าฮัตจิคือมนุษย์เงือกและโดนเผ่ามังกรฟ้ายิงฉากนั้นแหละจึงเป็นฉากที่ลูฟี่โกรธจัดเนื่องจากเห็นเพื่อนโดนยิงต่อหน้าต่อตาและอัดเผ่ามังกรฟ้าชาร์ลอตซะเต็มแรงเรียกได้ว่าเป็นฉากที่โคตรของโคตรสะใจแบบว่าแหมโดนสักทีมันต้องมีคนแบบลูฟี่สักคนนี่แหละคอยอัดหน้าฉากนี้จึงได้อันดับที่ 6ไปครองแบบไม่ต้องสงสัยเลยทีเดียวอันดับที่ 5ท่านช่วยแบกรับได้หรือไม่แบกรับแคว้นวานโนะ9 ปลอกดาบแดงพ่ายแพ้ให้กับไคโดอย่างยับเยินลูฟี่เดินฝ่าไคโดและบิ๊กมัมเข้าไปหาคินเอมอนโดยไม่สนใจเลยว่าทั้งสองคนกำลังยั่วโมโหเขาอยู่ไคโดถามเขาว่าตอนนั้นแกพูดกับฉันว่าอะไรนะหน้าขำสิ้นดีพูดต่อหน้าฉันอีกครั้งสิแต่ลูฟี่ก็ไม่ได้สนใจเลยเขาเดินมุ่งไปหาคินเอมอนอย่างเดียวเท่านั้นและได้ขอโทษคินเอมอนที่ดันมาช้าข้าเจ็บใจไม่มีหน้าจะไปพบท่านโอเด้งที่พบโน้นแล้วขอรับท่านช่วยแบกรับได้หรือไม่แบกรับแคว้นวานโนะคินเอมอนใช้พลังเฮือกสุดท้ายบอกกับเขาลูฟี่จึงตอบกลับไปว่าเจ้าบ้ามันต้องได้อยู่แล้วสิประเทศของเพื่อนนี่นาจากนั้นภาพเรื่องราวต่างๆก็สลับไปมาพร้อมกับเสียงเพลงที่กระตุ้นคนดูอย่างเราๆให้อินไปตามๆกันเหมือนกับจะบอกว่าทั้งหมดของแคว้นวานโนะฉันรับมันไว้แล้วนะจากนั้นลูฟี่ก็อัดหมัดที่เต็มไปด้วยฮาคิและความโกรธของเขาเข้าใส่ไคโดเต็มๆจนไคโดล้มลงและปิดท้ายฉากน่าประทับใจนี้โดยการพูดกับไคโดและบิ๊กมัมฟีลแบบแกอยากได้ยินนักใช่ไหมได้ฟังไว้ซะนะฉันมีชื่อว่ามังกี้ดีลูฟี่ชายที่จะก้าวข้ามแกนและขึ้นเป็นราชาโจรสลัดอันดับที่ 4การผจญภัยของโอเด้งฉากเรื่องราวของโคสกิโอเด้งที่อยากออกไปผจญภัยเห็นโลกกว้างที่เขาไม่เคยเห็นเขาพยายามโน้มน้าวกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวให้พาเขาออกเรือไปด้วยหลังจากฝ่าด่านทดสอบต่างๆหนวดขาวก็ยอมรับเขาเป็นพรรคพวกและเรียกเขาว่าน้องชายแถมยังแต่งตั้งเขาเป็นหัวหน้าหน่วยที่ 2เขาได้ออกเดินทางผจญภัยไปยังสถานที่ต่างๆกับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวและได้พบกับกลุ่มโจรสลัดโกดีโรเจอร์หลังจากนั้นโอเด้งรู้ทันทีเลยว่าเป็นโชคชะตาที่ทำให้พวกเขาได้มาพบกันโรเจอร์บอกหนวดขาวว่าเขาต้องการให้โอเด้งออกเรือไปด้วยเพราะต้องการเป็นผู้พิชิตเกาะสุดท้ายที่ไม่เคยมีใครไปถึงจึงต้องใช้ความรู้ความสามารถของโอเด้งที่สามารถอ่านโพนิกลิฟได้หลังจากนั้นโอเด้งจึงเดินทางไปกับเรือของโรเจอร์และผจญภัยไปยังเกาะต่างๆจนสุดท้ายเขาก็เดินทางไปถึงเกาะสุดท้ายราฟเทลและได้ค้นพบสิ่งที่เรียกว่าวันพีชในที่สุดอันดับที่ 3ลูฟี่เกียร์ 5ที่สุดของความเซอร์ไพรส์และความตื่นเต้นที่เกิดขึ้นในช่วงไคลแม็กซ์ของการโจมตีโอนิงาชิมะลูฟี่นั้นถูกไคโดซัดจนสลบไปจนไคโดประกาศออกไปว่าลูฟี่หมวกฟางได้ตายไปแล้วสร้างความตกตะลึงให้กับผู้คนที่อยู่ที่นั่นอย่างมากแต่หลังจากนั้นก็เกิดเสียงกลองดังก้องไปทั่วท้องฟ้าซึ่งเป็นผลมาจากการที่ลูฟี่ปลุกผลปีศาจเป็นครั้งแรกจนสุนิชาได้พูดกับโมโมโนสุเกะว่าจอยบอยเขากลับมาแล้วการตื่นขึ้นของพลังนี้เป็นตัวระเบิดพลังความแข็งแกร่งมหาศาลของร่างกายที่เป็นอย่างลูฟี่มีอิสระมากขึ้นและแสดงความสามารถใหม่มากมายอีกทั้งเขายังอารมณ์ดีมากๆถึงขนาดหัวเราะไปด้วยขนาดต่อสู้ซึ่งเขาก็ได้กล่าวไว้ว่านี่เป็นตอนที่เขากำลังสนุกที่สุดเลยก็ว่าได้ซึ่งการตื่นขึ้นของพลังนี้5ผู้เฒ่าได้อธิบายไว้ว่ามันเป็นพลังที่บ้าบอที่สุดในโลกอ่านฉากนี้จบคือรู้สึกขนลุกเพราะคิดไม่ถึงเลยจริงๆว่าเนื้อเรื่องจะดำเนินมาในลักษณะนี้ซึ่งส่วนตัวเขาบอกเลยว่าประทับใจมากๆอันดับที่ 2ลูฟี่บอกลาเรรี่ก่อนเดินทางสู่โลกใหม่เป็นฉากที่ลูฟี่บอกลาเรรี่ก่อนเดินทางสู่โลกใหม่ลูฟี่ที่กำลังหนีพวกทหารเรืออยู่นั้นวิ่งหนีมาเจอเรรี่เข้าจึงหยุดทักทายเพื่อเป็นการบอกลาและขอบคุณตลอด2 ปีที่ผ่านมาโดยก่อนจะไปลูฟี่ได้ตะโกนบอกเรรี่ว่าเรรี่ฉันจะเป็นให้ได้ฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยฉากนี้ให้ความรู้สึกเหมือนผ่านเรื่องร้ายๆมาแล้วต่อไปกำลังจะมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเหมือนการเดินทางครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วเพลงก็แบบมัน
มากทำให้ตอนดูนี่แบบตื่นเต้นใจเต้นไปด้วยกับลูฟี่นอกจากนั้นแล้วยังมีตอนที่เลลี่แอบน้ำตาซึมแล้วแฟลชแบ็กกลับไปตอนเลลี่สอนลูฟี่ยิ่งทำให้น้ำตาคลอเข้าไปใหญ่สรุปโดยรวมแล้วฉากนี้ทั้งเศร้าทั้งซึ้งทั้งดีใจทั้งตื่นเต้นเรียกได้ว่ามาทุกอารมณ์เลยทีเดียวอันดับที่ 1 โซโลรับความเจ็บปวดของลูฟี่ในภาค Thriller Bark ฉากประทับใจที่สุดคงหนีไม่พ้นฉากโซโลรับความเจ็บปวดของลูฟี่วนดูกี่สิบกี่ร้อยรอบก็ยังขนลุกไม่หายเมื่อบาโทโรมิวคุมะมาเพื่อจัดการลูฟี่ที่นอนสลบอยู่และสมาชิกกลุ่มหมวกฟางคนอื่นๆก็ถูกจัดการไปนอกจากโซโลที่ยังมีสติอยู่เมื่อดูท่าว่าจะสู้คุมะไม่ได้และยังไงคุมะก็จะจัดการลูฟี่แน่ๆโซโลจึงขอให้คุมะเอาชีวิตของตนเองไปแทนถึงแม้ตอนนี้ค่าหัวของฉันยังไม่มีค่าอะไรมากมายแต่ก็จะเป็นค่าหัวของชายที่จะเป็นนักดาบอันดับ 1ของโลกเชียวนะมันก็ไม่ไร้ค่าเท่าไหร่หรอกคุมะจึงบอกว่าทั้งที่มีความทะเยอทะยานขนาดนี้แกยังจะยอมตายแทนผู้ชายคนนี้อีกหรอโซโลจึงตอบว่าถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่มีทางอื่นที่จะช่วยทุกคนแล้วแค่กัปตันคนเดียวยังช่วยไม่ได้เรื่องอื่นไม่ต้องนึกถึงเลยลูฟี่คือชายที่จะเป็นราชาโจรสลัดจบคำพูดนี้เพลงฮึกเหิมประจำเรื่องก็ดังขึ้นแทบอยากกรี๊ดในความเป็นลูกผู้ชายของโซโลซึ่งหลังจากนั้นก็เป็นฉากที่โซโลรับความเจ็บปวดที่ลูฟี่สะสมไว้ระหว่างการต่อสู้กับเก็กโคโมเรียฉากนี้ให้ความรู้สึกที่หลากหลายมากทั้งประทับใจที่โซโลยอมรับความเจ็บปวดแลกกับการที่เพื่อนๆของเขาจะปลอดภัยหรือตอนที่ซันจิมาถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นแม้เลือดจะท่วมตัวเปื้อนไปทั่วบริเวณรอบๆแต่เขาก็ยังยืนนิ่งและตอบกลับไปว่าไม่มีอะไรทั้งนั้นแสดงออกถึงความอดทนและความแข็งแกร่งของโซโลเป็นอย่างมากช่องเบนโตะโซระจึงขอยกให้ฉากนี้เป็นฉากที่ประทับใจที่สุดก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ10อันดับฉากประทับใจในเรื่องวันพีซของช่องเบนโตะโซระเป็นยังไงกันบ้างคะมีฉากไหนตรงกับที่เพื่อนๆคิดไว้ในใจบ้างหรือเปล่าเพื่อนๆสามารถพิมพ์คอมเมนต์ฉากประทับใจของเพื่อนๆไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ามาตาเนฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องเบนโตะโซระของเราด้วยนะคะ